อัปเดตกิจกรรมใหม่ทั้งหมดรวมตู้รีเทิร์นมีอะไรน่าสนใจบ้างในรอบนี้เดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่าและสำหรับคุณผู้ชมที่กำลังมองหาร้านรับเติมเกมราคาถูกปลอดภัยไม่รีฟันเปิดบริการตลอด 24 ชั่วโมงเติมถูกเติมไวผมขอแนะนำร้านจอนชาวไร่เลยนะครับสำหรับวันนี้นะครับตู้รีเทิร์นเนี่ยก็ได้เข้าเซิร์ฟเวอร์เป็นที่เรียบร้อยแล้วแต่ละคนเนี่ยก็กำลังตัดสินใจอยู่ว่า ถ้าเรามีเกณฑ์บุลุงแล้วเนี่ยเราควรจะเปิดเทพตัวจริงแบบดาวตันเลยไหมหรือว่าในส่วนของกิจกรรมใหม่ๆที่มีมาเนี่ยเราจะต้องทำอะไรบ้างนะครับเก็บอะไรบ้างเดี๋ยวเราเนี่ยไปดูในการอัปเดตครั้งนี้เลยนะสำหรับตัวละครเบื้องต้นเลยเนี่ยจะมีอยู่ทั้งหมด4ตัวให้เราได้เก็บ1เลยคือเกนบุนะฮะและ2เนี่ยก็จะเป็นตัวเดอัสนะฮะ และตัวที่3ก็จะเป็นหงส์ไฟตัวที่4ก็จะเป็นซาเกอุสนั่นเองสำหรับในส่วนของตัวละครที่มีทั้ง4ตัวเนี่ยตัวเกนบุสำหรับคุณผู้ชมนะครับที่ทำไปแล้วก็กำลังกังวลว่าเราเนี่ยจะทำมันขึ้นเทพตัวจริงแบบดาตันเลยดีไหมพี่คือผมบอกเลยนะว่าเอาจริงๆเนี่ยถ้าเราเอาแบบขั้นเก่งที่สุดของมันแล้วอ่ะปลดซักเทพตัวจริงขั้นที่3จบเนี่ยก็พอได้เลยเพราะว่าถ้าเราทำไปถึงเทพตัวจริงขั้นที่6เนี่ย มันอาจจะเปลืองทรัพยากรซึ่งเราก็ไม่รู้ว่าไอ้ตัวใหม่ๆที่จะมาเนี่ยมันจะสามารถทำให้ทีมเรานั้นเก่งขึ้นได้มากยิ่งกว่าเดิมหรือเปล่าหรือว่าเราจะใช้ตัวน้องของเกนบุเนี่ยแบกได้ยาวๆหรือเปล่านี่ก็เป็นปัญหานะครับที่เราไม่อาจจะรู้ล่วงหน้าได้เพราะว่าเราทำไปปุ๊บเนี่ยมันอาจจะหลุดเมตาอะไรแบบเนี้ยมันจะรู้สึกเสียดายเพราะว่าในระดับที่เราปลดมาเทพแบบตัวจริงขั้นสูงสุดไปแล้ว กับเทพตัวจริงเนี่ยที่มันปลดแบบขั้นทรงขั้น3อะไรแบบเนี้ยมันจะไม่ค่อยห่างกันมากนะสำหรับผมเนี่ยความเก่งไม่ได้ห่างกันมากแต่มันก็เก่งกว่าที่เราปลดเทพตัวจริงแบบว่าแค่ขั้น3อยู่ดีนะสำหรับการปลดจนลุ้งจนดาวตันเนี่ยมันเก่งกว่าแน่นอนแต่ว่ามันไม่ได้ห่างกันแบบจนหวือหวาอะไรขนาดนั้นเพราะว่าในส่วนของตัวน้องเนี่ย ถ้าเราปลดไปเทพตัวจริงขั้นที่6อะความเก่งที่จะนำเร็วอะมันจะนำเร็วแค่โหมดหนึ่งก็คือในโหมดของ PVP ถ้าเราทำตัวของตัวเกนบุเนี่ยปลดเทพตัวจริงขั้นที่6ได้ปุ๊บนะครับมันจะมีสกิลระดับเทพเจ้าปลดให้เราก็คือเจ้าสกินตัวนี้นะครับเมื่อล่มของเกนบุเนี่ยถูกทำลายจะฟื้นฟู HP นะครับเท่ากับ 20%ของ HP สูงสุดและจะมีการไล่เพิ่มป้องกันกายภาพ ด้วยอยู่ที่ 55%นะครับเป็นป้องกันขั้นสูงสุดเลยก็ว่าได้ดังนั้นเวลาไปเจอเกณฑ์บุกของฝั่งตรงข้ามเนี่ยเราโดนทำลายโล่เสร็จปุ๊บนะครับเรามีป้องกันกายภาพเพิ่มขึ้น 55%แบบสูงสุดเนี่ยมันก็จะทำให้เราเนี่ยได้เปรียบเกณฑ์บุกฝั่งตรงข้ามตรงที่เรามีป้องกันดาเมจกายภาพนะครับในจุดตรงนี้เนี่ยเวลาเกณฑ์บุกมันวัดกันนะครับมันก็จะวัดกันด้วยที่ ตัวใครจะตุยก่อนอะไรแบบนี้ ดังนั้นสกิลการปลดเทพตัวจริงขั้น6ถ้าเราทำไปถึงแล้วฝั่งตรงข้ามไม่มีอ่ะเรามีสกิลพวกนี้มาเสริมมันย่อมเก่งกว่าอยู่แล้วนะครับแต่มันจะเก่งแบบจนหวือหวาไหมในการปลดเทพตัวจริงขั้น6เนี่ยผมบอกได้เลยว่าผมเล่นขั้น2อยู่ผมสามารถที่จะตบเทพตัวจริงขั้น6ในพลังไล่ๆเลี่ยกันเนี่ยได้เหมือนเดิมเพราะว่ามันอยู่ที่ความแน่นของตัวละครนะ ดังนั้นผมก็เลยบอกเลยว่าเราทำไว้อย่างน้อยๆเนี่ยเอาสักสกิลเทพเจ้าขั้นที่3เนี่ยก็เพียงพอแล้วเพราะว่านี่เรามาเอาในส่วนของการเพิ่ม HP 7%นะครับไม่ได้เอาอย่างอื่นเลยเพราะว่ายิ่ง HP เยอะโล่ยิ่งหนาดาเมจยิ่งแรงเนาะก็แค่นี้ก็เพียงพอแล้วนั่นเองคุณผู้ชมและในส่วนต่อมานะครับในตู้อัญเชิญเนี่ยมันก็จะมีตัวพวกตัวของ Asmo อะไรแบบเนี้ย ตัวนี้เอาดีไหมพี่ คือถ้าคุณเล่นทีมกระดูกตัวน้องมันต้องมี ถ้าเราอยากจะเอาไปเล่นทีมเขียวตัวน้องก็สามารถเอาไปเล่นได้นะครับณปัจจุบันเนี่ยผมก็เอาไปเล่นอยู่ แต่ถามว่าจะคุ้มไหม มันเอาไว้สำหรับการเล่นพวกหอเขียวอะไรแบบเนี้ยหรือหอกระดูกในการขาดดาเมจอะเราสามารถที่จะเอาน้องมาช่วยเป็นดาเมจในทีมนั้นได้ แต่ถ้าในเรื่องการ PVP อะมันคงสู้ทีมแสงทีมไฟอะไรไม่ค่อยได้เท่าไหร่หรอกนะครับบอกเลยเพราะว่าผมเองเนี่ยก็ลองมาแบบหลายทีมมากๆละ ในตัวเนี่ยมันถึกจริงนะครับยืนโอ้โหถึกมากแต่ถ้าในเรื่องการ PVP อ่ะบอกเลยว่าถ้ามันยังไม่มีตัวแบบพวกโลกิในการเติมกระดูกแบบเนี้ยมันค่อนข้างที่จะเล่นยากเหมือนเดิมนะครับคือแบบ
ทีมกระดูกถ้ามันจะเก่ง PVP จริงๆเนี่ยมันต้องมีโลกินะครับแต่ถ้าคนไม่มีโลกิแล้วจะปั้นอัสโมมาแบบเนี้ยสามารถปั้นเอามา PVE ยืนหนาๆยืนนานๆได้นะฮะคุณผู้ชมต่อมาเนี่ยก็จะมีในส่วนของตัวหงไฟตัวนี้ถ้าใครเล่นทีมไฟจำเป็นต้องมียังไงก็ต้องมีถ้าเล่นทีมมืดนะครับถึงแม้เราจะมีตัวพวกตัวของนักยิง EX ใหม่ๆอะไรแบบเนี้ยที่เป็นตัว Artemis คุณผู้ชมก็ต้องมีตัวหงไฟเหมือนเดิมนะครับเพราะว่าหอเนี่ยมันค่อนข้างเล่นยากถ้าเราไม่มีตัวดาเมจแบบตรงๆเอาไว้คอยสยบหอนั้นๆน่ะมันเล่นยากแน่นอนดังนั้นหงไฟเนี่ยถ้าเรามีเราเล่นหอไฟเนี่ยสบายเลยหอมืดไปคู่กับตัวของอาร์ทิมิสสบายเหมือนกันนะครับหายห่วงเลยแล้วตัวมันก็สามารถปั้นได้ยาวๆในเรื่องการ PVP ของทีมไฟเนี่ยก็ยังคงเล่นได้นะครับอาจจะสู้เกนบุไม่ได้แต่ว่าถ้าเรานับที่ทีม2ทีม3เวลาการต่อสู้เนี่ยทีมไฟนะครับก็มีประสิทธิภาพค่อนข้างสูงเลยณปัจจุบันเพราะว่าตัวละครที่อวยเข้าค่อนข้างเยอะแล้วไม่ว่าจะเป็นซาโลเมที่กำลังจะมาอีกเนี่ยเป็นตัวแท้งของทีมไฟคอมโบทีมไฟเลยก็ว่าได้เนี่ยมันก็จะมีเติมเข้ามาเรื่อยๆแต่มันใช้ได้ยาวๆจนแบบมีเมตาใหม่ๆเข้ามาตัวมันก็ยังคงติดอยู่ในเมตาเข้าใจที่ผมพูดไหมดังนั้นนี่นะครับใช้ได้สำหรับตัวหงไฟถ้าใครจะปั้นเนี่ยเอามาไว้แบกได้เลยสำหรับทีมไฟนะครับตัวดาเมจไม่มีทางมีตัวไหนเลยที่จะมาแทนที่เนี่ยในส่วนของตัวหงไฟได้ด้วยอันนี้ขอเสริมไว้นิดนึงนอกจากตัวซุดเนี่ยมันจะมานะครับหอไฟมันถึงจะสบายแต่ซุดจะมาเมื่อไหร่ล่ะดังนั้นถ้าในเมื่อซุดมันยังไม่มาแล้วเราไม่มีตัวหงไฟไว้อะรับรองนะครับว่าหอไฟคุณผู้ชมเล่นยากแน่อีฟริชชีดไม่มีทางเข้านะครับในค่าพลังระดับเนี้ยผมลองทดสอบดูแล้วถ้าเราแบบพลังอย่างเงี้ยลองเอาอีฟิตปั้นสุดๆเดไปทำการฉีดดิไม่ไหวว่ะคุณผู้ชมมันไม่แบบเป็นสกิดเหมือนเราเอาอะไรไปสกิดเลยนะครับดังนั้นก็ลองพิจารณาดูแล้วก็ในส่วนของตัวสเกอุดเนี่ยเอาดีไหมนะครับถ้าเล่นหงไฟมีสเกอุดมันคอมโบให้แรงยิ่งขึ้นได้นะดังนั้นดีนะครับค่อนข้างปั่นป่วนด้วยก็สามารถสุ่มมาเอามาสัก1ดาวแดงแต่ผมไม่รู้ว่าจะเล่นได้หรือเปล่านะแต่นะเบื้องต้นน่ะ1ดาวแดงเนี่ยผมคิดว่ามันน่าจะปลดสกิลที่ค่อนข้างดีที่สุดละนะครับแต่ถ้าอยากให้มันเล่นได้แบบคอมโบดีๆอ่ะคุณสามารถที่จะเอาตัวของสกิลเป็นดาวลุงได้นะถามว่ามันจะเล่นคุ้มค่าไหมอันนี้ผมไม่กล้าตอบจริงๆเพราะว่าสเกอุสเนี่ยมันเป็นตัวที่เหมือนถ้าเอาจะเล่นแบบให้เต็มประสิทธิภาพมันเล่นได้แค่กับทีมฝ่ายเท่านั้นและถ้าจะหวังดาเมจจากสเกอุสเนี่ยมันก็หวังไม่ได้อยู่ดีนะเว้ยแต่ว่ามันค่อนข้างแบบว่าแช่แข็งอะเอาไปสยบฮาเดสเอาไปสยบพวกตัวเฟ้านะครับในการ PVE อ่ะคือเก่งมากๆถ้าไม่มีน้องเนี่ยผมดันอะไรไม่ค่อยได้เลยนะสำหรับทีมไฟเนาะดังนั้นดีนะครับคุณผู้ชมก็แนะนำเอาไปพิจารณาเอาแล้วกันนะครับว่าจะเอายังไงเนาะมีข้อมูลให้แบบนี้นี่แหละเดี๋ยวเรานะครับก็จะพาไปดูในส่วนของอาวุธลับตัวใหม่ด้วยสำหรับในส่วนของอาวุธเทพตัวใหม่เนี่ยมันดีไหมพี่คือเราเอามาเนี่ยมันดีหรือเปล่าจริงๆต่อให้มันจะดีไม่ดีคุณผู้ชมเนี่ยก็ต้องปลดมันให้ได้แบบครบอยู่แล้วเพราะว่า1เลยนะครับที่เราต้องปลดอาวุธเทพทุกตัวเนี่ยเพราะว่ามันได้รับในส่วนของค่าสแต็กนะครับที่มันเป็นสเตตัสพลังปัญญาอะไรแบบเนี้ยพอเราเสริมไปมันก็จะได้ไอ้พวกเนี้ยเพิ่มขึ้นค่อนข้างเยอะใช่ไหมดังนั้นเราต้องปลดอยู่แล้วแต่ณที่นี้ถ้าเราเอามาเราจะใส่คุ้มไหมสำหรับอาวุธเทพตัวใหม่บอกเลยว่าโคตรคุ้มนะครับมันโคตรดีเพราะว่าในการดูช่องเราก็ดูว่าเฮ้ยโอ้โหแม่งโคตรเปลืองช่องเลยอะพี่เราจะใส่มันจะคุ้มเหรอบอกเลยนะว่าคุ้มเพราะว่าขณะต่อสู้เนี่ย HP ฮีโร่ฝ่ายเราทั้งหมดรวมถึงมังกรยักษ์เนี่ยมันจะเพิ่มขึ้น 15%ซึ่งเยอะไหมพี่มองแล้วแบบเนี้ยเยอะนะครับนี่มันคือช่วงที่เราเนี่ยเติบโตกันมาเนิ่นนานแล้วพอเราใส่อาวุธลับเนวีอีกเลือดเพิ่ม 15%แบบเนี้ยเยอะแน่นอนนะครับแล้วก็จะมีแบบการปลดดาวเนี่ยได้เลือดเพิ่มด้วยนะแต่คุณผู้ชมต้องอ่านดีๆนะตรงเนี้ยเราปลดไปเราได้อีก 15%เลยนะพี่ถ้าปลดบวก2มันเขียนไว้ชัดเจนคือผมก็ว่าแล้วแหละมันไม่มีทางให้เราเนี่ยเยอะจนแบบล้นเกินไปอะแค่เริ่มต้นอะก็ดีแล้ว 15%มันก็เลยเปลี่ยนนะครับเป็นมังกรยักษ์ฝ่ายเราเนี่ยเพิ่มอีกนะ 15%หมายถึงไอ้มังกรของเราเนี่ยมันจะได้เพียงแค่ตัวเดียวละ 15% นี้ดังนั้นไม่ว่าจะทำยังไงมันก็ได้สูงสุดอยู่ที่ 15%ใส่ไหมพี่ใส่แน่นอนนะครับและยิ่งเป็นทีมแสงเนี่ยยิ่งต้องใส่เลยเพราะว่า
ยิ่งตัวเกนบุมีเลือดเยอะมันยิ่งแรงขึ้นนะครับเวลาเราใส่อะคุณผู้ชมสามารถที่จะดูช่องว่าอะไรมันจำเป็นกับเราไม่จำเป็นอย่างของผมนะครับให้ดูรังมังกรหน่อยเนี่ยของผมก็ใส่เป็นแบบนี้เห็นปะใส่ไหมใส่นะไอ้อื่นๆเนี่ยยังไม่ได้ใช้นะครับถามว่าใช้ไหมอย่างอันเนี้ย OP นะครับของ OP มัน OP เซิร์ฟเวอร์นอกเพราะอะไรรู้ไหมเพราะว่าในส่วนของไอ้เจ้าตัวเนี้ยมัน OP ได้เพราะว่ามันมีตัวซุดนะครับที่ตัวเกนบุไม่สามารถทำอะไรมันได้คือถ้าทีมแสงณปัจจุบันเมตาจะบอกว่าตัวเกนบุนี่บอกเลยนะว่าเซิร์ฟเวอร์นอกเนี่ยตัวของเกนบุอะยืนรับสกิลซุดไม่ไหวนะฮะตายตั้งแต่ต้นได้เลยเพราะว่าดาเมจซุดเนี่ยมันเป็นตัวที่เขาเรียกว่าเวอร์จัดนะครับดังนั้นไอ้ตรงเนี้ยถ้าเราเล่นซุดเราต้องใส่ไปนะเว้ยดาเมจถ้าไม่ตายเพิ่มขึ้นทีละ5ทีละ5แบบเนี้ยมันแรงมากๆนะครับดังนั้นในตัวเนี้ยมันเอาไว้ใช้สำหรับตัวซุดถ้าณปัจจุบันยังไม่ต้องไปรีบใส่มันก็ได้นะคุณผู้ชมก็จะใส่เป็นแบบนี้นะครับดีขึ้นมากๆเนาะเห็นไหมคือทีมแสงอ่ะเราก็ได้ดูกันมาค่อนข้างเยอะแล้วแต่ว่าทีมไฟล่ะตู้นี้มีตัวหงไฟมีตัวสเกอุสเนี่ยพี่ลองเล่นให้ดูหน่อยว่าคอมโบทีมไฟณปัจจุบันมันเป็นยังไงนะครับในระหว่างที่ยังไม่มีซุดเดี๋ยวลองให้ดูดีกว่าเนาะจะได้เป็นแนวทางในการตัดสินใจด้วยผมใช้การ PVE เป็นหลักนะสำหรับทีมไฟเนี่ย เปิดมาเริ่มต้นนะครับเราใช้ตัวของน้องเนี่ยทำการซับแล้วก็ให้หงไฟเนี่ยคอยรวบนะครับนี่สกิลมันแช่แข็งไว้อยู่เห็นป่ะความป่วนของมันนะทีนี้นะครับเราก็พยายามเลือกมุมที่ดีซึ่งผมคิดว่ารวบแบบนี้ได้ไหมได้นะครับเอารวบแบบนี้ไปแล้วกันนี่พอเรารวบมานะครับยังไม่ต้องรีบเราทำการแช่แข็งต่อคือไม่ให้มันโดนระเบิดแล้วกระจายเข้าใจไหมแช่แข็งนะครับตุ้ม พอระเบิดปุ๊บมันจะไม่กระจายเพราะมันอยู่ในน้ำแข็งเห็นไหมความคอมโบของมันเนี่ยจะเป็นแบบนี้เลยนะฮะมันล้วงหลังว่ะปล่อยมันไปเนาะของเรามีอมตะอยู่ทั้ง2ทีก็กดคอมโบเหมือนเดิมนะครับคราวนี้รวบฝั่งนี้ไปเลยนะครับพอมาใกล้ๆปุ๊บใกล้จะระเบิดนะครับแช่แข็งคุณผู้ชมแรงด้วยพร้อมแช่แข็งมันจะได้เกาะกลุ่มกันอยู่เรื่อยๆนะครับไม่งั้นมันก็จะไปเรื่อยๆใช่ปะผมโดนแล้วว่ะ เฮ้ยโดนแล้วระเบิดดูระเบิดนะดูระเบิดหงไฟโอ้โหอย่างแรงอ่ะถ้ามันมีอาวุธลับมันจะยิ่งแรงกว่านี้นะสำหรับตัวหงไฟเมื่อกี้เห็นระเบิดมันปะก็จะเป็นแบบนี้เลยเนาะเหมือนเดิมนะครับคอมโบ3ตัวเนี่ยมันจะเล่นเป็นแบบนี้เลยแต่รอจังหวะหน่อยนะสำหรับผมรอจังหวะที่มันจะระเบิดเพราะว่าไม่งั้นเดี๋ยวมันจะกระจายกันไม่เป็นกลุ่มเนาะแบบเอาไว้ล็อกให้มันแบบอยู่ที่เดิมนะครับในช่วงระเบิดเห็นไหมมันก็จะไม่หนีไปไหนนะครับดังนั้นมันก็จะเป็นประมาณนี้นี่แหละคุณผู้ชม แรงนะอันนี้หงไฟขนาดยังไม่มีในส่วนของอาวุธลับมายังแรงขนาดนี้แล้วอ่ะถ้ามันอยู่กันแบบกลุ่มๆอย่างนี้แล้วก็แช่ไปได้เลยนะครับไม่ต้องรีบนี่ตุ้มเรียบร้อยก็จะเป็นประมาณนี้เลยเดี๋ยวติดเลทนะใช่ปะคอมโบกันอะดาเมจมีไหมมีนะครับมีแต่ว่าส่วนใหญ่แล้วผมจะเอาไว้สำหรับการรวบแล้วคอมโบกันแบบเนี้ย3ทีนะครับก็คือเปิดในส่วนของสกิลอันติเมตนะครับ ก็คือว่าผมจะเปิดสกิลบัฟของตัวซับเสร็จปุ๊บนะครับแล้วก็จะให้หงไฟรวบมาพอมาอยู่ตรงกลางๆกันเยอะๆปุ๊บให้ตัวสกิลแช่แข็งไว้พร้อมกับมีดาเมจแล้วมันก็ระเบิดตุ้มมันก็จะไม่กระจายกลุ่มอะไรแบบนี้นี่เองเนี่ยยังไม่มีอาวุธลับเลยสักตัวนะแต่ว่าโคตรเก่งนะครับสำหรับทีมไฟเนาะดังนั้นก็จะเป็นประมาณนี้เลยแล้วกันคุณผู้ชมมันมีกิจกรรมหนึ่งด้วยว่าลืมนะครับจะมีกิจกรรมขุดสมบัตินะครับไอ้เจ้าตรงนี้เนี่ยถ้าเราไม่รีบนะครับเดี๋ยวเรารอคนทำไกด์ก่อนเพราะว่าเดี๋ยวเขาทำไปปุ๊บเดี๋ยวเขาจะรู้ว่ามันมีช่องไหนต้องเดินยังไงอะไรยังไงบ้างเนี่ยเดี๋ยวเขาก็จะเอามาลงให้เราได้ดูนะครับเราก็สามารถที่จะกดตามเขาโดยที่เราเนี่ยไปได้ไกลโดยสูญเสียน้อยที่สุดนะครับอันนี้ก็รอกันก่อนสัก 2-3 วันนะน่าจะมีเนาะคุณผู้ชมดังนั้นนะครับก็จะเป็นประมาณนี้ละกันสำหรับคลิปนี้คงไม่ได้มีอะไรไปมากกว่านี้แล้วก็คงจะต้องขอตัวลาคุณผู้ชมไปก่อนแล้วเนาะสวัสดีครับ